สวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดตามฟังการแถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ครับผมขอเริ่มการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยการสรุปประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมิติด้านการต่างประเทศที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมสบทกเมื่อบ่ายวันนี้ก่อนที่สรุปเป็นภาษาอังกฤษและเรียนเชิญท่านโฆษกด้านความมั่นคงของสบทกให้ข้อมูลต่อไปนะครับประเด็นแรกเมื่อช่วงค่ำวานนี้ 23 กันยายน 2568 กองทัพภาคที่ 1 กองทัพภาคที่ 2 และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้มีคำสั่งยกระดับการควบคุมการผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นไปตามคำสั่งและแนวนโยบายของรัฐบาลเป็นมาตรการที่หน่วยทหารในพื้นที่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วจากการประเมินภาพรวมสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่และเพื่อเป็นการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนอกจากนี้ยังสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องผมขอย้ำอีกครั้งครับว่ามาตรการการยกระดับควบคุมการผ่านแดนดังกล่าวไม่ใช่การปิดด่านตามที่มีรายงานข่าวที่คลาดเคลื่อนโดยในขณะนี้ทุกจุดผ่านแดนยังคงเปิดทำการไม่ว่าจะเป็นจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่านแดนชั่วคราวหรือจุดผ่อนปรนทางการค้าแต่มีการจำกัดการผ่านแดนที่เข้มข้นขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ยังคงเป็นการบังคับใช้มาตรการขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 จากทั้งหมด 4 ขั้นตามที่ผมได้เคยเรียนให้ทราบแล้วฝ่ายไทยยังคงอนุญาตการผ่านแดนให้บุคคลที่มีความจำเป็นและด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมเช่นผู้ที่ต้องการรับการรักษาพยาบาลและนักเรียนรวมถึงการดำเนินการที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนเช่นการซื้อผักผลไม้และเครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนในเรื่องนี้เรามีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับทุกท่านอาจจะได้เห็นในข่าวนะครับว่ามีการรับผู้ป่วยชาวกัมพูชามารักษาพยาบาลที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดจันทบุรีในห้วง 2-3 วันที่ผ่านมาประเด็นที่ 2 ครับขอยืนยันว่ารัฐบาลไทยยังไม่มีนโยบายห้ามการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังกัมพูชาในขณะที่รัฐบาลกัมพูชาเองเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจระงับการนำเข้าน้ำมันจากไทยสำหรับฝ่ายไทยเรามีจุดยืนที่ชัดเจนครับเราไม่ต้องการดึงประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชามาเป็นผู้รับภาระจากปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างรัฐเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงประกาศการยกระดับมาตรการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งหนึ่งในนั้นคือการระงับการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าที่อาจถูกนำไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆผมขอย้ำครับว่ามาตรการล่าสุดของฝ่ายไทยเป็นมาตรการที่ดำเนินควบคู่ไปกับการดำเนินการของสบทกที่มีจุดมุ่งหมายโดยตรงต่อธุรกิจเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเป็นหลักและไม่ได้มีเป้าหมายไปยังประชาชนทั่วไปแต่เป็นไปเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศประเด็นสุดท้ายครับตามที่มีการแสดงความเห็นเชิงลบในบัญชีโซเชียลมีเดียของฝ่ายกัมพูชานั้นขอเรียนว่าการแสดงความเห็นเป็นสิทธิเสรีภาพของบุคคลที่พึงจะกระทำได้อย่างไรก็ดีผมขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่แสดงความเห็นที่เป็นการยั่วยุหรือรุนแรงสุดโต่งเพื่อไม่สร้างความตึงเครียดเพิ่มเติมและไม่เป็นช่องทางให้ประชาชนทั้งสองประเทศโจมตีซึ่งกันและกันท้ายนี้รัฐบาลยังคงยึดมั่นในการที่จะแก้ไขปัญหาผ่านกลไกทวิภาคีซึ่งการแสดงความเห็นที่สร้างสรรค์ในช่องทางต่างๆของพี่น้องประชาชนจะช่วยส่งเสริมบรรยากาศที่เอื้อต่อการหาทางออกร่วมกันของทั้งสองฝ่ายขอบพระคุณครับ Good afternoon to the Thai public and members of the press. Thank you for joining us today. I will now provide the English translation of what has just been said in Thai regarding the issues discussed at the Ad Hoc Center for Thailand, Cambodia.
border situation this afternoon, after which I will invite Rear Admiral Surasan Kongsiri, our spokesperson for security issues, to provide more information. There are 3 points on my end. Firstly, yesterday the 1st and the 2nd Army Region and Chantaburi and Drat Border Defense Command issued an order to tighten control measures at all crossing points between Thailand and Cambodia. This is in line with the policy and approach of the Thai government. The decision was taken after a thorough and careful consideration by our security agencies in the area to ensure the safety of the people. It is also consistent with and support our government policy to combat transnational crime, especially online scamming. In order to prevent any misperception or misinformation, let me underline that under this tightened scheme, all crossing points, be they international border checkpoints, temporary checkpoints, or checkpoints for border trade, are still operational. As previously informed, these are measures under Step 1 and 2 out of total of 4 steps of border control measures. The Thai side also continues to allow border crossing on humanitarian grounds, such as for people who need medical care, medical treatment, and students. Exemption is also made for activities that are integral to people's daily life, such as the sale of vegetables, fruits, and household goods. We have already seen examples of this in Sakao and Chantaburi provinces, where we have accepted patients from Cambodia for medical treatment. My second point, let me reiterate that the Thai government has no policy to ban the export of electricity, fuel, and internet services to Cambodia. On the other hand, Cambodia has announced the prohibition of oil imports from Thailand unilaterally. Our position is clear. We want to avoid impacting the people of both sides and unnecessarily drawing them into this current tension between the two governments. Yesterday, Prime Minister Paetongtarn made an announcement to strengthen measures to combat transnational crime, one of which is the suspension of electricity, fuel, and goods deemed to be used for illegal activities. These measures are meant to target transnational crime network directly and certainly not the general public. Instead, they are implemented for the safety of the people in the border areas of both countries. In our common fight against transnational crime and being implemented in concert with measures of the ad hoc center. Lastly, with regard to the negative comments on social media of the Cambodian side, let me stress first and foremost that any individual has the right to express his or her opinion. However, I urge the public to consider first and before posting the provocative or extreme opinions can create further tensions. I would therefore like to ask for your cooperation to help reduce the possibility of confrontation due to this type of insightful speech. The Thai government remains committed to finding a peaceful resolution with Cambodia through bilateral mechanism. At the same time, the people of both countries can help foster a conducive environment for this endeavor with their constructive comments through different channels. I thank you. And now I pass the floor to ท่านครับขอบคุณครับในส่วนของประเด็นความมั่นคงนะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด3เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็คือขอเน้นย้ำว่าการดำเนินการของกองทัพนะครับโดยในคำสั่งของกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2แล้วก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนั้นเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับตามข้อสั่งการของรัฐบาลที่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้ง2ประเทศครับโดยยังอนุญาตให้ผ่านเข้าออกแก่บุคคลที่มีความจำเป็นเช่นการส่งต่อผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วนและด้านการศึกษาของนักเรียนรวมทั้งการดำเนินการที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับโดยอาศัยตามหลักมนุษยธรรมในประเด็นที่2ครับก็คือมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบตามพื้นที่แนวชายแดนนะครับรัฐบาลก็จะใช้กลไกที่มีอยู่แล้วเช่นกระทรวงมหาดไทยโดยศูนย์สั่งการ
ชายแดนจังหวัดนะครับจะประชุมร่วมกับหอการค้าจังหวัดสภาอุตสาหกรรมจังหวัดและก็ภาคเอกชนในพื้นที่นะครับเพื่อกำหนดแนวทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบในส่วนของกระทรวงแรงงานเองก็ได้มีข้อสั่งการให้แรงงานจังหวัดนะครับช่วยเหลือจัดหางานทดแทนสำหรับพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางข้ามแดนได้และกระทรวงพาณิชย์เองนะครับก็ได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการหาช่องทางจำหน่ายสินค้าเกษตรในพื้นที่ด้วยครับในประเด็นที่3ก็คือขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนที่ส่งกำลังใจในทุกรูปแบบไปให้กับกองกำลังให้กับกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะครับทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับกองทัพก็ได้จัดเตรียมสถานที่ตามพื้นที่ของแต่ละหน่วยโดยสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่1ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่2และก็แน่นอนครับศูนย์ประชาสัมพันธ์ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินในพื้นที่นะครับท่านสามารถติดต่อข่าวสารหรือติดตามข่าวสารต่างๆนะครับโดยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ของศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับสำหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่ที่ท่านจะร่วมส่งกำลังใจไปให้กับกำลังพลตามแนวชายแดนครับ So good afternoon, ladies and gentlemen. We would like to give you the translation of the briefing for today. I have 3 issues to address today. Firstly, we would like to emphasize that the operations of the military per the recent orders of the 1st Army Area, 2nd Army Area and the Jantaburi Trat Border Defense Command are in line with the government's directives. And these directives prioritize the hardships faced by the people of both countries. Passage across the border is still permitted for individuals with essential needs, such as the urgent transfer of patients requiring immediate medical care, students' educational needs, and people in need of other critical daily necessities based on humanitarian principles. Secondly, regarding the relief measures for those affected along the border areas, the government will utilize existing mechanisms, for instance, the Ministry of Interior through the provincial border command centers will hold joint meetings with the Provincial Chamber of Commerce, Provincial Federation of Thai Industries, as well as the private sector agencies to determine appropriate assistance measures for affected citizens. Another organization such as the Ministry of Labor has instructed provincial labor officers to assist by finding alternative employment and job placement for people who are unable to cross the border to continue their work. Additionally, the Ministry of Commerce has directed provincial commerce officers to assist local farmers in finding markets and channels for their agricultural products to be distributed within the area. Thirdly, we sincerely thank the public for sending moral support in various forms to the military personnel stationed along the border. And to facilitate this, the military has prepared designated areas within each unit's location. Namely, you may contact the public relations centers of the 1st Army Area, the 2nd Army Area, and of course, Royal Thai Marine Corps for the donation of these goods. For further information and updates, please follow the Facebook page of the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia Border Situation, Team Thailand. So we thank you for your cooperation and support. ก็ขอบคุณครับครับจากนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญให้มีคำถามหากท่านประสงค์นะครับโอเคไม่มีนะครับถ้าอย่างนั้นก็อย่างตามที่ท่านโฆษกด้านความมั่นคงได้กล่าวไปแล้วนะครับก็เชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนติดตามข่าวสารตามช่องทางโซเชียลมีเดียของสบทก.ตามที่ปรากฏอยู่บนจอนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ